ความดีทำเอาไว้เล็กน้อยแค่ไหนก็ทำเอาไว้ให้มันเคยชินความชั่วเล็กน้อยก็อย่าทำเดี๋ยวมันเคยทำชั่วมันเคยง่ายนะอย่างความชั่วเบื้องต้นเนี่ยพูดชั่วพูดเท็จผิดศีลมุสาวาทเนี่ยเป็นโทษที่เราเป็นความชั่วที่พวกเราไม่ค่อยเห็นโทษเท่าไหร่ไม่เห็นจะเป็นไรเลยแต่พอเราทำชั่วเล็กๆได้ต่อไปมันก็ทำชั่วใหญ่ๆได้งั้นความชั่วเล็กน้อยนะก็อย่าพยายามไปทำมันหลีกเลี่ยงซะโกรธเขาจะด่าเขาจะตีเขาอะไรเนี่ยดูจิตดูใจตัวเองได้ไม่ฟุ้งไปกับกิเลสพวกเราทุกคนวันหนึ่งเราต้องเจอจุดสุดท้ายอันนี้เหมือนกันถ้าใครจะเจอได้อย่างเข้มแข็งองอาจกล้าหาญหรือใครจะเจอแบบหวาดกลัวถ้าเราภาวนาของเราจนดีนะใจมันกล้าหาญเรามีทานเรามีศีลเราได้ฟังธรรมะเป็นประจำเราได้เจริญสมาธิเราได้เจริญปัญญาใจเรามีความกล้าหาญกระทั่งความตายมารออยู่ต่อหน้าใจมันก็กล้าหาญมันดูให้ร่างกายมันป่วยใจมันเป็นคนดูร่างกายมันเจ็บจิตใจมันเป็นคนดูกระทั่งร่างกายมันจะตายตอนที่มันจะตายเนี่ยเราหายใจขมแหววขมแหววหรือหายใจจะไม่ออกแล้วเราดูร่างกายเป็นหายใจไปถ้าจิตกังวลดูจิตกังวลรู้ทันไม่ต้องแก้รู้เฉยๆจิตมันจะไม่กังวลแล้วก็ดูร่างกายหายใจไปจนลมหายใจมันสิ้นสุดลง